ในที่สุดเราก็มาถึงรังโจร ครับ อยู่กับคุณปิ๊บและไม้สวยที่ได้รับรางวัลมามากมายนะคะแล้วล่าสุดก็คือรางวัลถ้วยพระราชทานครับผมเป็นงานพฤกษาตะวันออกครั้งที่14เป็นถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับค่ะซึ่งอยู่ทางขวามืออันนี้ถ้วยนี้นะครับใช่เป็นความรู้สึกเป็นยังไงคะโหต้องบอกว่าพูดไม่ออกครับตอนได้คือก็คิดว่าน่าจะเป็นความภูมิใจสูงสุดของเราค่ะ LV ด่างนะครับ LV ด่างค่ะเป็น LV ด่าง LV ด่างสีสวยมากสีแดงเนาะครับผมสีแปลกมากตอนนี้จะไล่สีกันมีร่องสีส้มอ่อนๆแล้วก็ค่อยไล่ลงมานะครับค่ะแล้วก็ต้นเขาค่อนข้างลายสีสมมาตรนะครับสำหรับผมนะผมว่าช่วงนี้เป็นท็อปฟอร์มของเขาเป็นช่วงที่ขนก็กำลังฟูแบบว่าเตรียมจะออกดอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับก็น่าจะถูกใจกรรมการเขาค่ะค่ะคุณบิ๊บเป็นคนที่สะสมไม้มานานแล้วถูกไหมคะใช่ครับจุดเริ่มต้นที่มาชอบแคคตัสเนี่ยเกิดขึ้นได้ไงคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องตลกมากก็คือเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมมีฮ็อบบี้ก็คือชอบเลี้ยงบอนไซค่ะครับแล้วด้วยความที่เราเลี้ยงบอนไซแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณนี้จะเป็นสวนที่วางบอนไซเกือบหมดนะครับไม่ได้มีโรงเรียนแบบนี้แล้วก็มีวันหนึ่งคุณพ่อเนี่ยเอากระบองเพชรต้นหนึ่งมาให้ก็เป็นแอสโตมีขนปุยๆเราก็น่ารักดีค่ะพ่อไปงานแล้วเขาให้มาเราก็เลยลองเอามันมาเลี้ยงเราก็เลี้ยงแบบบอนไซเลยครับรดน้ำ เช้าเย็นวางแดดร้อยฝนร้อยอยู่กับมันเลยอยู่กับมันแบบนั้นเลยแล้วปรากฏว่าไม่สักอาทิตย์ก็กว่ากับ2 อาทิตย์ครับมันก็ตาย เรามีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิดแบบว่าเฮ้ยทำไมเราเลี้ยงมันแล้วตายต้นนี้มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันดูแลยากจังบอนไซเราก็ว่าดูแลยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มหาความรู้ครับหลังจากนั้นพอเราเริ่มไปศึกษาหาข้อมูลมันเราก็เริ่มหลงเข้าไปในโลกของวงเพชรโดยเราไม่รู้ตัว เราทำต้นนั้นตายเราก็อยากจะเอาชนะเราก็เลยซื้อต้นนั้นมาใหม่ซื้อแอสโตมาใหม่แต่เราก็ซื้อมาหลายต้นนะครับซื้อมาแล้วไงคะวางไว้ที่ไหนคะเราก็ยังวางที่เดิม แต่เราเปลี่ยนวิธีการรดน้ำค่ะแล้วก็ดูแลเขาดีขึ้นผ่านไปปีหนึ่งเลยนะครับช่วงนั้นก็จะเริ่มมีเยอะแล้วทั้งแอสโตทั้งเมมอะไรแต่เราไม่ได้เล่นยิมโนนะครับมันก็เริ่มตายไปบ้างคือมันโตแต่มันไม่ได้ตายทันทีแต่มันก็มีล้มหายตายจากไปเรื่อยๆเราก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเราไปหาข้อมูลเราก็พบว่าเฮ้ยเราเลี้ยงแบบนี้มันแอสโตเนี่ยมันไม่เหมาะเราก็เลยเริ่มไปดูว่ามันมีไหมที่เราจะเลี้ยงกระบองเพชรประเภทไหนที่เราไม่ต้องใช้โรงเรือนปรากฏว่าไปพบว่ายิมโนคาลิเซียมเนี่ยเป็นคำตอบก็คือมันเป็นไม้ที่ทนเลี้ยงน้ำโดนฝนอะไรก็ตายยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยลองมันเลี้ยงยิมโนดูตอนนั้นเราซื้อยิมโนเยอะเหมือนกันนะค่ะเพราะด้วยความที่เราจะเริ่มสนใจมันก็เริ่มไปหายิมโนเขียวบ้างด่างบ้างอะไรเรายังเลือกมาไม่เป็นเราก็ซื้อมาเยอะสเปซสปะแต่เราก็ยังเลี้ยงแบบเดิมนะไม่มีโรงเรียนแล้วทีนี้มันเริ่มจริงจังขึ้นมาตอนไหนมันเริ่มจริงจังขึ้นมาว่าตอนนั้นเราเริ่มเลี้ยงไม้ไม่ค่อยตายแล้วเพราะเราเลี้ยงยิมโนเนี่ยเราเริ่มรู้จักว่าเราต้องปรุงดินเราต้องดูแลต้นไม้ยังไงเราไปหาซื้อไม้ที่งานแฟร์ครับเราไปดูเขาเผอิญว่าเราไปเห็นงานประกวดไม้เราไปเห็นยิมโนที่เขายกมาประกวดนะครับโอ้โหมันสวยมากครับที่ก็คือแบบเรามีความรู้สึกว่าไม้ที่บ้านเรามันกระจอกไปเลยคือแบบคือไม้เขาผิวสวยแบบดูเต่งแล้วเรารู้เลยว่าแบบเราเลี้ยงไม้ที่บ้านเนี่ยใช่มันรอดแต่มันไม่สวยมันเหี่ยวผิวมันก้านแดดแบบต้นมันย่นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ผมรู้สึกว่าเหมือนพี่เห็นไม้คุณปิ๊บตอนนี้แล้วพี่คิดว่าโหบ้านยิมโนบ้านเรากระจอกไปเลย คือมันเป็นอย่างนั้นแล้วพอเราไปเห็นเราเริ่มเฮ้ยเราเลี้ยงไม้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยความรู้สึกของเราที่เราเป็นคนชอบเอาชนะค่ะเราชอบเอาชนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องกลับมาเลี้ยงไม้ให้ได้สวยแบบนั้นตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเราจะยกไปประกวดเราก็เริ่มหาข้อมูลใหม่ว่าแบบเขาเลี้ยงไม้ยังไงมันถึงออกมาสวยมันถึงออกมาดูดีได้แบบนั้นค่ะเรามีภาพและผมเซฟรูปต้นไม้ที่เป็นยิมโนทุกรูปนะครับถ่ายรูปมากลับมาดูที่บ้านว่า
ไม้ที่ประกวดเนี่ยมันเป็นแบบไหนหมายความว่ากรรมการเนี่ยเขาดูไม้แบบไหนที่ให้รางวัลประกวดเราเริ่มดูไม้สายตาเราเริ่มไปดูไม้แล้วก็มีการคาดเดาไม้ว่าให้มันออกมาเป็นในลักษณะนั้นนึกออกไหมครับเรามีการแบบวิเคราะห์ของเราว่าเอ้ยต้นนี้มันจะเป็นเหมือนต้นนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าเราเริ่มมีเป้าว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับตอนนั้นเราเริ่มพยายามที่จะทำโรงเรือนแหละเราก็เริ่มคุยกับคนทางบ้านว่าเราต้องทำโรงเรือนแล้วล่ะเพราะว่าเราเริ่มหาข้อมูลว่าโรงเรือนเป็นคำตอบที่จะทำให้เราเลี้ยงไม้ได้ดีก็คือเริ่มมาถึงจุดที่จริงจังจากการประกวดครั้งนั้นน่ะเหรอที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยแค่ไปดูไม้ประกวดใช่ครับที่คุณปิ๊บใช้คำว่าเอาชนะเนี่ยพี่มองว่าเป็นการเอาชนะกับตัวเองเนาะใช่ครับเป็นการเอาชนะกับตัวเองไม่ได้แข่งกับใครไม่ได้ชอบแข่งขันนะครับแต่เรามีความรู้สึกว่าเราทำอะไรเราจะต้องทำให้มันสักเซสให้ทำให้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยพอเราหลงรักมันแล้วเราก็อยากทำให้ดีพอเราเริ่มทำโรงเรียนนะครับคราวนี้เราเริ่มทำการทดลองกับเขาได้เยอะแหละต้องใช้คำว่าทำการทดลองเลยครับพี่ เพราะว่าตอนเราทำโรงเรือนเนี่ยเราเริ่มต้องปรับสูตรดินใหม่ให้เข้ากับโรงเรือนเราลองมีการรดน้ำบ่อยๆหรือว่าลองอดน้ำดูเหมือนทดลองกับเขาว่าเราทำแบบไหนที่จะทำให้ไม้เราออกมาสวยครับเดี๋ยวพูดเรื่องทดลองนะพี่ขอถาม2 อันก่อนในช่วงนี้เรียนอะไรมาคะเรียนวิศวะครับเรียนวิศวะนะคะได้ใช้ความเป็นคนช่างคิดช่างสังเกตช่างทดลองอันนั้นที่อยู่ในตัวตนของเราชอบแบบนี้ใช่ครับอันข้อ2ค่ะทดลองอะไรบ้างคะที่แบบว่าโหมานึกดูวันนี้แล้วแบบเราทดลองอะไรกันขนาดนั้นก็เยอะนะครับพี่คือเราลองหลายอย่างเราลองปรับสูตรดินอย่างเช่นว่าเราจะปรับสูตรดินยังไงให้เราเลี้ยงไม้เนี่ยทั้งปีโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนดินเลยเวลาคนเขาถามเราเนี่ยครับว่าคุณเลี้ยงไม้มากี่ปีคำถามเนี่ยแต่ก่อนผมไม่เข้าใจผมก็พี่จะถามทำไมเหมือนถามทำไมคำถามนี้แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วผมรู้ว่าเขาต้องการจะถามว่าเราผ่านมากี่ฝนใช่ค่ะคือหมายความว่าคุณทำไม้ตายมาเยอะแค่ไหน คือยิ่งคุณผ่านฝนเยอะคุณก็มีประสบการณ์เยอะคือคุณทำไม้ตายมาเยอะแล้วคุณก็จะมีความรู้เยอะแล้วคุณก็จะแบบมีภูมิต้านทานเยอะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะผ่านแค่ฝนเดียวแล้วเลิกเลี้ยงเลยจริงค่ะเพราะว่าคุณท้อถ้าคุณผ่านมาสัก5 ฝน 6 ฝนเนี่ยโอ้ยคุณมีภูมิต้านทานเยอะแล้วคุณยังอยู่ถึงทุกวันนี้ได้อย่างพี่เดียวผ่านมา30 ฝนแล้วพี่เดียวคือแบบสุดยอดแล้วแบบคือคุณอยู่ขนาดนี้ได้เลยว่าคุณแบบผ่านมาหลายฝนแล้วทดลองอะไรอีกคะแสงครับแสงเนี่ยค่อนข้างซีเรียสกับไม้ก็หมายความว่าได้แสงแค่ไหนจะทำให้ไม้สวยทดลองไปจนรู้ว่าความเป็นจริงคือได้แสงนานที่สุดเท่าที่จะนานได้อย่างโรงเรือนอันนี้คือได้แดดทั้งวันเลยดูทิศอะไรเลยให้มาก่อนจะทำอ้อมจากฝั่งนี้มาแล้วก็ตกใช่ค่ะทะแยงมุมแดดที่ได้ก็ต้องไม่ใช่แดด100คือเป็นแดดแค่50%ค่ะอย่างที่หลายๆคนบอกครับโกติบอกว่าคุณปี๊บวัดอุณหภูมิวัดแสงแดดจุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้ของโรงเรือนเลยไม่ได้วัดแค่โรงเรือนอย่างเดียวไงใช่มีแอปครับมีแอปในมือถือซึ่งเราหามุมที่พระอาทิตย์ขึ้นตกครับที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องทำก่อนนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์บ้านเรามันมีการเปลี่ยนมุมใช่ไหมครับเขาเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวตอนหน้าหนาวซึ่งไม้เราส่วนมากจะเบิร์นตอนหน้าหนาวครับไม่แดดตอนหน้าหนาวเพราะว่าไม้คุณเนี่ยตะวันจะอ้อมข้าวแดดจะแยงเข้ามา45 องศาแล้วแบบจะทำให้ไม้คุณเนี่ยมันหลบแสงมันจะหลบแสแลนแล้วไม้คุณจะไหม้ทีนี้สิ่งที่ผมทำก่อนก็คือผมว่าในช่วงนี้หน้าหนาวแล้วผมก็จะคอยดูพระอาทิตย์ว่าเฮ้ยตะวันมันเปลี่ยนทิศหรือยังผมก็จะหั่นไม้ที่รักของเราเนี่ยครับหลบหรือเราก็จะแบบขึงแสแลนกันแดดฝั่งนั้นถ้าเป็นแบบช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมจะขึงแสแลนฝั่งนี้เพราะว่ามันจะแยงมาแต่บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตก็กลับมาอ้าวเบิร์นแล้วก็ยกแต่ของผมมันเบิร์นไม่ได้ พอมันเบิร์นปุ๊บมันแบบก็ป้องกันการไหม้แดดไว้เลยใช่ครับแล้วก็น้องโก้มาถึงน้องโก้คือน้องโก้ตกใจว่าพี่แบบขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่ามันมีเทคโนโลยีที่จะมาช่วยเราได้อะไรเงี้ยค่ะนี่คือเขาเป็นวิศวะนะเนี่ยเขาถึงมาคิดเรื่องวัดแดดอะไรอย่างเงี้ยของโครงสร้างอะไรเงี้ยเนาะมีส่วนมันก็สามารถแก้ปัญหาได้เรื่องการเบิร์นแดดนะ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องของการดูแลต้นไม้อีกทีนึงเนอะกลับไปเรื่องของการประกวดแคคตัส ครับ เลี้ยงอยู่เนี่ยเพื่อจะท้าทายว่าให้ไม้สวย ใช่ครับ แล้วยังไงถึงเอาไม้ไปประกวดคะ คือเรามาถึงจุดที่เราดูไม้แล้วว่าไม้เราสวยอะครับ คือรูปที่เราถ่ายมาครับพี่แมวเราก็ มันใช้ได้แล้วนะ มันพอสู้กับเขาไหวอะไรอย่างเงี้ย ค่ะค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าโอ้มันสวยมากถ้าเรายกเป็นสภาพเดิมมาเราสู้เขาไม่ไหวแน่แต่เรามาถึงว่าเราสู้เขาได้แหละเราก็ลองยกไปดูครับ ค่ะ ยกไปสัก5 ต้นที่เราว่าเข้าตานะครับ ค่ะ ยกไปบางนานะแล้วก็เขินเราไม่รู้จักใครเลยตอนนั้น ไม่รู้จักใครจริงๆเราก็ยกไปวางแล้วก็เราก็เหมือนวางเสร็จแล้วก็รีบแอบไปไปกินข้าวไปอะไร ค่ะ ปรากฏว่าเรากลับมาไม้เราได้รางวัลได้ต้นหนึ่งเป็นรางวัลชมเชย ค่ะ ต้นนั้นเป็นไม้ที่เราได้มาจากกระท่อมลุงจรนะเราเอามาเลี้ยงตั้งแต่ไซส์เล็ก ค่ะ ๆ แล้วก็ปั้นเขาขึ้นมาเขาเป็นไม้ที่เราเห็นว่ามันผิวดีแล้วเขาไปกรรมการก็คงเห็นว่ามันน่ารักดีก็ให้รางวัลมา ค่ะ โอ้มันมีความรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากก็แบบเฮ้ยเหมือนเราทำได้ดีใจมาก เพราะเราแบบ คือเหมือนกับว่าเราตอนนั้นต้องบอกว่าเราไม่มีใครรู้จักอะครับแล้วเราก็เหมือนแบบเราทำไม้ของเราก็โหพี่ๆแต่ละคนแบบเก่งๆทั้งนั้น เราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แต่มันกลับมาเป็นกำลังใจกับเราแบบเยอะมากกับไม้ต้นเดียวที่เราได้รางวัลชมเชยอย่างเงี้ยครับ ค่ะ หลังจากนั้นเราเริ่มจริงจังออกมาลงไปอีกแบบว่าเราเริ่มหาไม้เราเริ่มแบบเสาะหาไม้เรียกว่าเสาะหาไม้ที่จะเข้ามาประกวด ค่ะ นะ ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้เพาะไม้เองเราก็เริ่มต้องใช้ตาของเราเนี่ย ค่ะ ดูไม้เลือกไม้ เพราะว่าไม้บางต้นเนี่ยเราเห็นถึงศักยภาพของเขาว่าแบบมันมีความเป็นไปได้ที่เราจะยกไปหรือเรามาเอามาปั้นอีกนิดนึงมันก็น่าจะได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเริ่มทำตัวเหมือนเป็นแมวมอง เป็นแมวมอง มันเขารู้สึกเป็นอย่างนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างเลยดีกว่า ยกตัวอย่างสักต้นหนึ่งที่ ยกตัวอย่างก็เอาต้นนี้เลยนะ ต้นนี้เป็นไม้ของ สวยมากเลยอะ ของพี่บ๊อบที่เป็น ค่ะ แอดมินแคคตัสโฮมนะครับเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมก็เคารพรักครับ ค่ะ ก็วันที่ผมเจอพี่บ๊อบเนี่ยครั้งแรกผมเจอไม้ต้นนี้เลย พี่บ๊อบยกมาอวด ค่ะ เหมือนแบบว่าฉันมีไม้นะอะไรอย่างเงี้ยมายกมาอวดผม แกก็คงคิดว่าสวยที่สุดในบ้านแกอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่บ๊อบอะเป็นคนเลี้ยงไม้แดดร้อนฝนร้อนจริงๆนะครับแต่ความรู้สึกเขาก็ว่าเขาสวยของเขาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แต่เรามาดูตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยต้นนี้มันสวยนะ แต่ว่ามันมีแผลเยอะจังมันแบบมันเลอะข้ามน้ำมันแบบหินเหินอะไรมันมีต้นไม้หญ้าขึ้นเลยหมดอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าพี่บ๊อบเลี้ยงไม้ยังไงเลยเราก็ไปรู้ทีหลังว่าเขาเลี้ยงไม้แบบวางรอบๆบ้านแบบแดดร้อนฝนร้อนอะไรเงี้ยเราก็บอกพี่บ๊อบบอกว่าพี่บ๊อบไม้ต้นเนี้ยน้องชอบน้องว่ามันสวยน้องอยากได้อะไรเงี้ย ค่ะ พี่บ๊อบเขาก็ไม่ขาย ทีนี้เราก็เลยท้าเขาว่าพี่ถ้าผมเอาไม้ต้นเนี้ยพี่อะไปทำได้รางวัลนะพี่ต้องขายให้ผมอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คือมีการท้ากันแต่ว่าในเลเวลตอนนั้นต้องบอกว่าเราค่อนข้างมีความมั่นใจในการทำไม้ประกวดของเราระดับหนึ่งแล้วนะครับ ว่าตาของเราก็ดูไม้ค่อนข้างได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าในมันกระโดดข้ามช่วงนั้นมา ค่ะ พักหนึ่งแล้วเรารู้ว่าไม้ต้นนี้มีศักยภาพของเขาอะไรเงี้ย ค่ะ ตอนนั้นสีเขาจะซีดๆหน่อย เราก็เอามาปั้น เราเอามาถึงครับ เราตัดรากกุดเลยนะครับ ตัดรากเลย เราลื้อรากเลยเพราะว่าพี่บ๊อบ บ แบบ เราดึง คือตัด ต้นไม้พี่บ๊อบออกมาจากกระถางใบเดิมเลยนะครับ แต่ต้นเล็กกว่านี้เหมือนกัน เยอะเหมือนกันรากไม้พี่บ๊อบยาวลงมาประมาณ3 ฟุต อันนี้คือเรื่องจริงครับ คือแกเปลี่ยนกระถางโดยที่แกยกสวมมา แล้วรากเขาว่ามันยังใหญ่แบบยาวมากมันปกติยิมเป็นรากฝอยแต่แกไม่เคยตัดรากเลยมันยาวอย่างเงี้ยแล้วไม้ที่รากแบบเนี้ยครับ มันอยู่ได้นะมันแข็งแรงมันสามารถอยู่แดดร้อนฝนร้อนได้เลย เป็นความมหัศจรรย์ ค่ะ แต่ว่ามันจะย่นครับ เพราะว่ารากเวลามันจะต้องดูดน้ำจากปลายมาสู่ต้นมันต้องใช้พลังเยอะมากเราก็เลยตัดเลยครับ เราตัดรากกุดแบบกุดมากเลยนะครับ แบบกุดเหลือแค่เซนกว่า หลังจากนั้นเราผึ่งไม้ คุณปี๊บตัดรากที่ยาวเป็นเมตร ใช่ เนี่ย แล้วกุดเหลือแค่เซนกว่า พี่เนี่ยขนาดแค่มันอะไรอะคืบหนึ่งพี่ยังไม่อยากจะตัดเลยอะ พี่บ๊อบถามว่า ตัดอย่างนั้นเลยเหรอผมก็บอกพี่บ๊อบบอกว่า
มันไม่ใช่ไม้ผมไงพี่ คือเป็นไม้ผมอาจจะรู้สึกเสียว แต่อันนี้ไม่ใช่ไม้ผมเลยตัดแบบนั้นก็ผมก็ตัดแบบนั้นนะตัดจริงๆเพราะว่าผมต้องการสร้างรากให้เขาสร้างรากฝอยใหม่ขึ้นมารากฝอยใหม่พวกนี้ครับมันมีข้อดีตรงที่ว่าพอเราตัดเนี่ยมันจะทำให้ไม้เนี่ยโตขึ้นมาเปลี่ยนไซส์แล้วมันก็จะดูดน้ำดีทำให้ต้นมันเต่งค่ะผมจึงตัดเสร็จปุ๊บผมก็ผึ่ง2 อาทิตย์แล้วผมก็ลงปลูกหลังจากนั้นผมก็เริ่มดูแลมันด้วยวิธีของผมครับมาเรื่อยๆที่ผ่านการฝึกฝนทดลองอะไรมาเป็นปีแล้วอะเนาะใช่ครับกว่าจะรู้ว่าทำของให้ผสมวยด้วยสภาวะแวดล้อมอะไรเงี้ยค่ะก็ดูแลเขาจนถึงจุดที่เนี่ยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาพร้อมนะอะไรเงี้ยยกไปแล้วก็ได้รางวัลเหรียญทองมาครับได้รางวัลเหรียญทองมาดีใจด้วยแล้วพี่บ๊อบก็ทั้งดีใจและเสียใจในวันเดียวกัน ว่าพี่บ๊อบจะเสียไม้ไปเพราะผมบอกพี่บ๊อบเลยว่าผมทันทีที่ได้รางวัลผมโทรบอกพี่บ๊อบเลยว่าได้รางวัลแล้วพี่ก็ต้องเสียไม้ทันทีให้ผมคือแมวโหร้อดังหน่อยนะเพราะรู้จักพี่บ๊อบเหมือนกันพี่บ๊อบพยายามจะขอเหรียญผมแต่ผมบอกว่าไม่ให้คือคุณปิ๊บเนี่ยยึดทั้งไม้ทั้งเหรียญใช่สมกับที่เป็นรังก็คือโจรถูกต้อง ก็มีคนมาแซวว่าเอ้ยมันเป็นการเรียกว่าเสร็จโจรหรือเปล่าผมบอกว่าใช่ เสร็จโจรเลยอ่ะก็คือผมก็มีความรู้สึกว่าเราได้ดูเลยไม้ต้นนี้แต่สำหรับส่วนตัวผมเองอะครับระยะเวลาที่ผมดูแลน้องเข้ามาผมก็ผูกพันเขาแล้วล่ะบอกตรงครับมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนถึงไม่ใช่ไม้เราก็มีความรู้สึกเหมือนเป็นไม้เราอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะกระถางแตกต่างจากคนอื่นเลยอ่ะเป็นกระถางเดิมของพี่บ๊อบเลยครับที่เขาปลูกมาอย่างเงี้ยครับแล้วผมพยายามบอกให้เขาเปลี่ยนกระถางมาตั้งแต่เจอครั้งแรกเขาแบบพี่แบบทำไมใช้กระถางนี้แล้วพี่บ๊อบเขาบอกว่าเขาชอบกระถางนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะเอากระถางนี้ไปประกวด แล้วกรรมการทุกคนพอได้รางวัลบอกว่าเอากลับไปเปลี่ยนกระถางนะคือบอกผมหมดพี่กำลังจะถามเลยว่าจะเปลี่ยนกระถางหรือเปล่าผมคงจะใส่ไว้อีกสักพักนึงค่ะครับผมมีการประกวดต้นไหนอะไรอีกไหมคะที่เรารู้สึกว่าเราโอ้โหฟูมฟักและรักเขามาจริงๆที่ผูกพันมากๆก็คงจะเป็นไม้ต้นแรกที่ผมบอกว่าผมยกลงไปได้รางวัลชมเชยครับความภูมิใจของผมอย่างหนึ่งก็คือว่างานสุดท้ายที่เขาได้รางวัลเนี่ยครับงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอาป้อมมายืนดูไม้ต้นนี้อาป้อมกับทอมหลวงจรแล้วอาป้อมก็ผมไม่ได้สนิทกับอาป้อมเป็นการส่วนตัวครับผมก็ไปยืนดูว่าอาป้อมพูดอะไรข้างหลังอาป้อมบอกว่าสวยจังเลยต้นนี้ผมได้ยินอาป้อมพูดผมก็ยิ้มเพราะว่าแบบผมมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนผมได้เลี้ยงไม้อาป้อมตั้งแต่ต้นเล็กๆขึ้นมาจนมันสวยใหญ่ครับผมก็เลยบอกอาป้อมว่าครับต้นนี้เป็นไม้ที่เพาะเมล็ดขึ้นมาอาป้อมหันมาบอกว่าจริงเหรอหนูแบบว่าดีใจมากๆเลยคือผมดีใจยิ่งกว่าเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมได้บอกเขาว่าผมดูแลไม้เขาดีอะไรอย่างเงี้ยจนไม้เขาได้รางวัลแล้วนั้นเป็นรางวัลสุดท้ายที่ผมมีความรู้สึกว่าผมจะไม่เอาไม้ต้นนี้ไปประกวดอีกแล้วเพราะว่าจริงๆผมยกไม้ไปประกวดครั้งหนึ่งหลายต้นนะครับแต่ว่าไม้ต้นนี้เป็น1 ต้นที่แบบว่ามันเก็บรางวัลทุกครั้งแล้วผมก็คิดว่าผมจะเอาไม้ต้นนี้มาทำเป็นแม่พันธุ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการประกวดอะไรคะประกวดต้นไหนนะคะที่ได้รางวัลบ่อยๆมีไหมคะต้นที่ได้รางวัลหลังๆช่วงนี้มาก็จะเป็นมีต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับค่ะต้นนี้ก็แต่ก่อนก็ตอนได้มาก็เป็นไม้เขียวๆที่แบบยังไม่ค่อยท็อปฟอร์มมากแล้วอยู่ๆเขาก็มาระเบิดฟอร์มแบบลายเขียวเข้าบ้างสม่ำเสมอเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับเขาอะไรเงี้ยเราก็ยกไปก็ได้รางวัลมาครับ2 รางวัลต้นนี้ได้รางวัลตอนงานล่าสุดนะคะแล้วก็มีอีกงานครั้งหนึ่งก็คือที่เพิ่งได้มานี่เป็นเหรียญเงินต้นนี้นะครับผมคิดว่าไม้ต้นนี้มันน่าจะไปได้อีกเพราะว่าผมจินตนาการเอานะครับว่าต้นนี้มันอาจจะมีลายสีแดงเลื่อยๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจากการที่รากเขาเริ่มสมบูรณ์แล้วก็สีเขาอาจจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยคิดว่าต้นนี้มันน่าจะแบบเก็บรางวัลได้อีกในความรู้สึกผมครับก็ตอนนี้ก็เหมือนเป็นลูกรักอีกต้นหนึ่งเป็นลูกรักอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งนะเพราะเขามีลูกรักเยอะมากคุณปิ๊บจุดประสงค์ในการประกวดคืออะไรคะตัวคุณปิ๊บเองอะค่ะจริงๆแล้วสำหรับผมครับมันเป็นความสนุกแล้วมันเป็นความตื่นเต้น
คือถ้าไปดูมีคนถ่ายรูปผมตอนไปประกวดไม้จะเห็นผมนั่งลุ้นแบบ มันสนุกอ่ะมันเหมือนแบบเวลาเราลุ้นไม้อ่ะอย่างล่าสุดที่ผมไปประกวดเนี่ยครับน้องมาถามพี่กินข้าวไหมเพราะว่ากรรมการดูตอนบ่ายผมบอกผมกินไม่ได้ท้องไส้มันปั่นป่วนไปหมดมันเหมือนแบบ เราลุ้นอะไรสักอย่างเราลุ้นลูกเราที่แบบว่าจะประกวดอะไรสักอย่างแล้วมันแบบมันมีความตื่นเต้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าใครยังไม่เคยลองอยากให้ไปลองดูแบบเอาไม้ลองไปประกวดดูอะไรเงี้ยคุณจะรู้ว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่เป็นประสบการณ์ใหม่ที่คุณได้สัมผัสเป็นอีกโลกหนึ่งที่แบบว่ามันค่อนข้างตื่นเต้นแล้วมันเหมือนว่าเรามีจุดมุ่งหมายในการที่เราจะทำอะไรสร้างจุดมุ่งหมายให้ตัวเองครับแล้วชัยชนะล่ะคะมันมีความหมายกับเรายังไงคะเป็นรางวัลแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรากลับมาทำใหม่นะครับแล้วมันก็เป็นรางวัลกับตัวเราเองว่าความอดทนที่เราดูแลไม้มาความละเอียดของเราที่เราดูอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เราหายเหนื่อยครับครับเราได้รางวัลนี้มาเราก็รู้สึกว่าไอ้ที่เราตื่นตี 4มารดน้ำอะไรเงี้ยมันไม่ได้เสียเปล่าครับค่ะแล้วถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะไปประกวดแล้วไม่ได้รางวัลล่ะผมปกติเลยนะครับไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลกลับมาไม่ได้เสียใจตรงนั้น แต่ว่าผมสนุกกับการที่สิ่งที่ผมได้รับจริงๆเลยนะครับพี่แมวคือผมไปเจอเพื่อนในวงการแล้วเขามาดูไม้เราเพราะว่าทุกคนไม่ได้มาโรงเรือนเราได้หมดครับเขาบอกไหนไม้ปี๊บผมก็ชี้ในต้นนี้พี่เขาบอกสวยว่าต้นนี้มันแปลกเราได้พูดคุยอะครับพี่บรรยากาศนั้นอะมันทำให้เรามีความสุขมากกว่าเราได้รางวัลนะพี่คือมีคนมาดูไม้เราอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปไม้เราอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีความสุขครับพี่ใช่ใช่พี่สัมผัสได้ถึงตรงนั้นเลยไอ้ความสุขและความสนุกของคุณปิ๊บเนี่ยค่ะครับค่ะทีนี้คือเดี๋ยวต่อไปจะมีไม้ที่เราแบบเพาะเมล็ดเองแล้วก็ไปประกวดอะไรอย่างงี้ไหมคะมีครับคือด้วยความที่ว่ายิมโนเขาก็ออกดอกตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็พยายามที่จะคัดไม้มาเรื่อยๆเราก็พยายามผสมดอกไปครับก็มีบ้างครับไม้เราก็เริ่มมีได้ไซส์ที่แบบว่าเราพอเองบ้างแล้วค่ะก็เราก็พยายามคัดในแบบของเราอะไรนะครับแต่ต้องบอกว่าน้อยมากเพราะว่าเวลาคนมาถามอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าผมยังทำได้แค่ประมาณนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนทำยิมโนบ้านเราหรือบรีดเดอร์ในบ้านเราแต่ละคนนะครับเก่งมากนะครับที่ผมไปเดินตามสวนตามฟาร์มแต่ละคนหรือว่าเลือกไม้เข้ามาผมเห็นถึงความตั้งใจของไม้เขาอะบางคนเขาไม่ใช่ว่าไม้เขามาประกวดไม่ได้รางวัลนะครับแต่เขาอาจจะไม่มีเวลาแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าส่วนตัวผมเป็นคนสะสมไม้แล้วผมรักตรงนี้ผมเนี่ยไปเจอเขาเนี่ยผมบอกพี่ไม้ต้นนี้พี่เนี่ยประกวดได้เลยนะผมชมเขาแล้วผมบอกว่าพี่ลองเอาไปประกวดไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอามาปั้นทุกครั้งที่ไม้ต้นนั้นๆที่ผมเอามาได้รางวัลนะครับผมจะแท็กให้เขาผมจะแชร์แล้วผมจะบอกว่าไม้ต้นนี้คนนี้เป็นคนบีนะครับไม้ต้นนี้คนนี้เป็นคนทำผมเชื่อว่าเขาเห็นไม้เขาเนี่ยเขาจะเกิดความภูมิใจขึ้นแล้วเขาก็จะมีพลังกลับไปทำไม้ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆโรงเรียนผมมีไม้ของเกือบทุกส่วนนะครับพี่แมวที่อยู่ในประเทศไทยผมเก็บไม้ของเกือบทุกคนเพราะหลายๆที่ครับที่ผมเก็บเขามาแล้วก็ไปมองหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณปิ๊บเหมือนกับเป็นใครนะชื่ออะไรนะที่ไปเจอณเดชน์แล้วก็เอามาปั้นคือคล้ายๆอย่างนั้นความรู้สึกผมจริงๆผมมีความรู้สึกเหมือนเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะพี่เพราะว่าแบบบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำแบบนี้เลยเราอาจจะมีความชำนาญในอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับผมทีนี้ถ้าพี่จะประกวดบ้างพี่เคยได้ยินว่าโกติเนี่ยมาเรียนรู้จากคุณปิ๊บพี่ก็อยากจะให้คุณปิ๊บสอนพี่แล้วก็ FC ของช่องเนี้ยให้เหมือนกับที่สอนโกตินะได้ครับยินดีติดตามชมตอนต่อไปนะคะครับผมครับ